พระนันทกาเถระภิกษุสาวกผู้เลิศด้านให้โอวาทภิกษุณีพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกอังคุตรนิกายเอกนิบาตเล่มหนึ่งภาคหนึ่งในสมัยพระพุทธเจ้าปฐุมมุตระนั้นพระเถระนี้เกิดเป็นเศรษฐีมีสมบัติมากในกรุงหังสวดีวันหนึ่งได้เข้าเฝ้าฟังธรรมและได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งภิกษุผู้ให้โอวาทแก่ภิกษุณีท่านปรารถนาตำแหน่งนั้นจึงบูชาพระพุทธเจ้าด้วยผ้ามีราคา100,000แล้วตั้งความปรารถนาและทำการบูชาต้นโพธิ์ตรัสรู้ด้วยประทีปนับจากนั้นท่านก็ต้องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์โลกครั้งนั้นพระมหามุนีทรงสรรเสริญพระสาวกว่าเลิศในการให้โอวาทแก่ภิกษุณีทั้งหลายได้ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเราได้ฟังพระพุทธธรรมรัสแล้วชอบใจจึงนิมนต์พระตถาคตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้เสวยและฉันภัตตาหารแล้วปรารถนาฐานันดรนั้นพระโลกนาถทรงเบิกบานพระทัยได้ตรัสกับเราว่าท่านจงมีความสุขมีอายุยืนเถิดท่านจักได้ฐานันดรนี้สมมโนรสในกัปที่แสนจากกัปนี้จะมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกท่านจะเป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้นจะได้เป็นสาวกมีชื่อว่านันทกะเพราะกรรมที่ทำไว้ดีแล้วและเพราะการตั้งเจตจำนงไว้ละล่างมนุษย์แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในการแห่งพระพุทธเจ้ากากุสันทะพระองค์นั้นพระเถระนี้เกิดเป็นนกกาละเวกส่งเสียงร้องไพเราะถวายบูชาและการกระทำประทักษิณพระศาสดาในชาติต่อมาท่านเกิดเป็นนกยุงอยู่ณประตูถ้ำอันเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนกยุงมีจิตเลื่อมใสเปล่งเสียงร้องไพเราะวันละ3 ครั้งทำบุญไว้อย่างนี้สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราพระเถระนี้เกิดในครอบครัวหนึ่งในกรุงสาวัตถีเมื่อเจริญวัยแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาบวชในสำนักของพระองค์เจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ชำนาญในบุพเพนิวาสญาณสามารถระลึกชาติของตนและอดีตชาติของผู้อื่นควบคู่กับการกำหนดใจของผู้อื่นแล้วใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์แก่การแสดงธรรมตรงใจของคนฟังเมื่อพุทธบริษัทสี่เข้ามาแล้วท่านสามารถจับความคิดของพวกเขาแล้วกล่าวธรรมจึงมีคนพูดถึงท่านว่าพระนันทกะธรรมกถึกก่อนบวชนั้นท่านมีภรรยาอยู่พระนันทกะเล่าไว้ภายหลังที่เป็นพระอรหันต์แล้วว่าในภพสุดท้ายนี้เราเกิดในสกุลเศรษฐีอันมั่งคั่งสมบูรณ์มีทรัพย์มากมายในพระนครสาวัตถีเราได้พบพระสุคตเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จเข้าพระนครเราเป็นผู้มีใจอัศจรรย์ได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในวันที่พระพุทธองค์ทรงรับพระเชตวนารามเราได้บรรลุพระอรหัตผลโดยการไม่นานเลยครั้งนั้นเราอันพระศาสดาผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวง
ทรงพร่ำสอนจึงข้ามพ้นสังสารวัฏไปได้ ตั้งแต่พวกเจ้าสักยราชกุมาร500 องค์พากันออกบวชเป็นภิกษุในคราวที่พระศาสดาเสด็จไปห้ามการทะเลาะวิวาทเรื่องการแย่งน้ำทำนาทำให้เจ้าสากิยานีพวกเจ้าหญิงสักยะ500 นางผู้เป็นชายาของพวกเจ้าสักยะกุมารเหล่านั้นเกิดความว้าเหวรู้สึกหมดที่พึ่งเจ้าหญิงทั้งหมดได้ส่งสารไปถึงภิกษุใหม่เหล่านั้นเพื่อให้เกิดความกสันอยากให้สึกและพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าพวกท่านเกิดความกสันอยากสึกทรงพาภิกษุเหล่านั้นไปยังสกุณาละแล้วตัดกุณาละชาดกและอริยสัจสี่พวกท่านบรรลุโสดาปัตติผลต่อมาทรงประทานกรรมฐานให้ทุกรูปได้บรรลุพระอรหันต์ทุกรูปเข้าเฝ้าพระศาสดาที่ป่าใหญ่ใกล้กรุงกบิลพัสดุมีเหล่าเทวดามาเข้าเฝ้าด้วยจึงทรงแสดงมหาสมัยสูตรพวกนางพากันไปขอบวชเป็นภิกษุณีในสำนักพระมหาประชาบดีโคตมีและได้รับการบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณีแล้วทั้งหมดท่านว่าในชาติหนึ่งสตรีเหล่านี้เคยเป็นเหล่าสนมของพระนันทกะชาติที่เป็นพระราชานอกจากนี้พระนันทกะยังเคยเกิดเป็นหัวหน้าทาส1,000 คนเคยเกิดเป็นสามีของพระนางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นหัวหน้านางทาสีและได้บำเพ็ญบุญสร้างที่จำพรรษาให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า5 พระองค์ตามพระพุทธบัญญัติสำหรับภิกษุณีนั้นพวกภิกษุณีจะต้องปฏิบัติตามคุรุธรรม8 ประการซึ่งมีอยู่1 ข้อที่ทำให้พระนันทกะถึงความเป็นเอตทัคคะคือภิกษุณีต้องหวังธรรม2 ประการคือถามวันอุโบสถ1เข้าไปฟังโอวาท1จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือนธรรมแม้นี้ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิตดังนั้นภิกษุผู้มีความรู้ความสามารถตามที่ทรงกำหนดไว้จะต้องผลัดเปลี่ยนกันให้โอวาทภิกษุณีก็ท่านพระนันทกะนี้นั้นเป็นผู้ชำนาญการระลึกชาติเมื่อมีพุทธบริษัท4ขอให้ท่านแสดงธรรมท่านก็คำนึงถึงอดีตชาติของผู้ฟังทำให้แสดงธรรมได้เหมาะสมและไพเราะจับใจพวกเขาท่านจึงเป็นพระธรรมกถึกที่ดีมากรูปหนึ่งต่อมาพระมหาประชาบดีโคตมีและพวกภิกษุณี500 รูปผู้เคยเป็นเจ้าหญิงสักยะได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระวิหารเชตวันถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่จากนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงโอวาทสั่งสอนพวกภิกษุณีหรือจงตรัสสั่งให้ภิกษุแสดงธรรมแก่พวกภิกษุณีเถิดแล้วภิกษุณีเหล่านั้นก็กลับออกไปวันก่อนๆพระเถระทั้งหลายได้ตกลงตั้งวาระผัดกันให้โอวาทภิกษุณีไว้วันนั้นตรงกับวาระที่พระนันทกะจะต้องให้โอวาทพอดีท่านคิดว่าวันนี้เราไม่ต้องการจะสอนพวกภิกษุณีเลยภิกษุณีเหล่านั้นเห็นท่านเดินมาแต่ไกลจึงช่วยกันจัดตั้งที่นั่งและน้ำล้างเท้าไว้พระเถระเข้ามาถึงแล้ว
นั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้ล้างเท้าพวกภิกษุณีอภิวาทแล้วนั่งพระนันทกะกล่าวว่าน้องหญิงทั้งหลายจักต้องมีข้อสอบถามกันในข้อสอบถามนั้นหากน้องหญิงทั้งหลายรู้พึงตอบว่ารู้หากไม่รู้ก็พึงตอบว่าไม่รู้หรือน้องหญิงรูปใดมีความเคลือบแคลงสงสัยน้องหญิงรูปนั้นพึงทวนถามเราในเรื่องนั้นว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีเนื้อความอย่างไรภิกษุณีเหล่านั้นกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพวกดิฉันย่อมพอใจยินดีต่อพระผู้เป็นเจ้านันทกะด้วยเหตุที่พระผู้เป็นเจ้าประวารณาแก่พวกดิฉันเช่นนี้จากนั้นพระเถระได้แสดงธรรมด้วยวิธีถามให้ภิกษุณีตอบสลับกับการอธิบายประกอบด้วยข้ออุปมาและเนื้อความแห่งธรรมตามที่ทรงแสดงไว้ธรรมที่ท่านแสดงแก่พวกภิกษุณีเหล่านั้นคืออายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกวิญญาณที่อาศัยอายตนะที่เกิดขึ้นหกว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายเปรียบเหมือนคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ฉลาดฆ่าโคแล้วใช้มีดอันคมแล่โคชำแหละโคแยกส่วนเนื้อข้างในแยกส่วนหนังข้างนอกไว้ในส่วนเนื้อนั้นส่วนใดเป็นล่ำในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างก็ใช้มีดแล่โคอันคมถือแล่คว้านส่วนนั้นๆครั้นแล้วคลี่ส่วนหนังข้างนอกออกปิดโคนั้นไว้แล้วกล่าวอย่างนี้ว่าโคตัวนี้ประกอบด้วยหนังผืนนี้เหมือนอย่างเดิมนั่นเองน้องหญิงทั้งหลายคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคที่กล่าวเช่นนั้นชื่อว่ากล่าวชอบหรือภิกษุณีตอบว่าไม่ถูกเจ้าข้าพระนันทกะถามว่านั่นเพราะเหตุไรภิกษุณีตอบว่าเพราะโคแยกจากกันแล้วกับหนังผืนนั้นพระนันทกะอธิบายว่าน้องหญิงทั้งหลายเราเปรียบอุปมานี้เพื่อให้เข้าใจเนื้อความชัดเนื้อความในอุปมานั้นมีดังนี้น้องหญิงทั้งหลายข้อที่ว่าส่วนเนื้อข้างในนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายในหกส่วนหนังข้างนอกนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายนอกหกเนื้อล่ำในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างนั้นเป็นชื่อของนันทิราคะคือความติดใจเพลิดเพลินด้วยราคะมีดแล่โคอันคมนั้นเป็นชื่อของปัญญาอันประเสริฐซึ่งใช้ถือแล่คว้านกิเลสในระหว่างสังโยชน์ในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างได้จากนั้นแสดงโพชฌงค์เจ็ดมีสติสัมโพชฌงค์เป็นต้นจบแล้วภิกษุณีเหล่านั้นลุกจากที่นั่งอภิวาทพระนันทกะแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ายังที่ประทับถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ตรัสว่าภิกษุณีทั้งหลายพวกเธอจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วครั้งนั้นแลพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ14 ค่ำนั้นชนเป็นอันมาก
ไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอแต่แท้ที่จริงดวงจันทร์ก็ยังพร่องอยู่ทีเดียวฉันใดภิกษุทั้งหลายภิกษุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะทั้งที่ยังไม่มีความดำริบริบูรณ์เลยฉันนั้นเหมือนกันแล้วตรัสว่าดูก่อนนันทกะถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้เธอก็พึงกล่าวสอนภิกษุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนั้นเหมือนกันท่านทูลรับว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้าวันรุ่งขึ้นพระนันทกะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี กลับจากบิณฑบาตฉันแล้วเข้าไปยังวิหารราชการามนั้นแต่เพียงรูปเดียวพวกภิกษุณีก็ปฏิบัติกับท่านดุจเดิมแล้วท่านก็แสดงธรรมมีหัวข้อการถามตอบและคำอธิบายเหมือนเมื่อวานจบแล้วส่งพวกภิกษุณีกลับไปภิกษุณีเหล่านั้นก็ไปเข้าเฝ้าถวายอภิวาทกราบทูลลากลับไปเมื่อภิกษุณีเหล่านั้นหลีกไปแล้วไม่นานพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในวันอุโบสถ15 ค่ำชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอภิกษุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะและมีความดำริบริบูรณ์แล้วความดำริหมายถึงความคิดที่จะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมฉันนั้นเหมือนกันแลภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุณีทั้ง500 รูปนั้นรูปสุดท้ายยังเป็นถึงพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดามีความแน่นอนที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าพระพุทธเจ้าทรงยกเรื่องการแสดงธรรมแล้วมีภิกษุณีบรรลุธรรมถึง500 รูปขึ้นเป็นเหตุสถาปนายกย่องพระเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะว่าภิกษุทั้งหลายพระนันทาเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเราผู้กล่าวสอนภิกษุณีวันหนึ่งขณะที่พระเถระกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงสาวัตถีหญิงผู้เคยเป็นภรรยาของท่านเห็นท่านแล้วหัวเราะขึ้นด้วยอำนาจกิเลสหมายยั่วยวนท่านเห็นแล้วได้แสดงธรรมว่าด้วยความเป็นปฏิกูลของกายดังนี้ว่าเราติเตียนร่างกายอันเต็มไปด้วยของน่าเกลียดมีกลิ่นเหม็นเป็นฝักฝ่ายแห่งมารยังกิเลสมารให้เกิดชุ่มไปด้วยกิเลสมีช่อง9 ช่องเป็นที่ไหลออกแห่งของไม่สะอาดเป็นนิจท่านอย่าคิดถึงเรื่องเก่าอย่ามาเล้าโลมอริยสาวกผู้บรรลุอริยสัจธรรมให้ยินดีในกิเลสพระอริยสาวกของตถาคตเหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในกามคุณแม้ในสวรรค์จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกามคุณอันเป็นของมนุษย์เล่าก็ชนเหล่าใดเป็นพาลมีปัญญาทรามมีความคิดชั่วถูกโมหะหุ้มห่อไว้แล้วชนเหล่านั้นจะกำหนัดยินดีในเครื่องผูกที่มารดักไว้ชนเหล่าใดคายราคะโทสะและอวิชชาได้แล้วชนเหล่านั้นเป็นผู้คงที่เป็นผู้ตัดเส้นได้คือตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพขาดแล้วไม่มีเครื่องผูกพันย่อมไม่กำหนัดยินดีในบ่วงมารนั้นจบแล้วท่านก็เดินจากไป
มัยหนึ่งที่พระเชตวันวิหารเป็นเวลาเย็นท่านพระนันทกะได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่ขณะนั้นพระศาสดาเสด็จมาประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูด้านนอกเพื่อรอให้ท่านแสดงธรรมจบครั้นท่านแสดงธรรมจบแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่านันทกะธรรมบรรยายของเธอนี้ยาวมากแต่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วเรายืนอยู่ข้างนอกจนเมื่อยหลังพระนันทกะรู้สึกเสียใจเกิดความกลัวกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบเลยว่าพระองค์รออยู่หากทราบข้าพระองค์ก็จะไม่แสดงธรรมยาวพระศาสดาทรงทราบว่าท่านเสียใจจึงตรัสว่าดีแล้วนันทกะเรื่องที่พวกเธอสนทนาธรรมกันนี้สมควรแก่เธอทั้งหลายผู้เป็นกุลบุตรผู้ออกบวชเป็นบรรพชิตดูก่อนนันทกะเมื่อเธอทั้งหลายประชุมกันพึงทำกิจสองอย่างคือสนทนาธรรมหรือนิ่งอย่างพระอริยะอรรถกถาเล่าไว้อีกครั้งว่าครั้งหนึ่งพระนันทกะแสดงธรรมอยู่ในโรงฉันพระพุทธเจ้าทรงเคารพธรรมไม่ทรงต้องการให้การแสดงธรรมหยุดลงจึงประทับยืนสดับธรรมกถาตลอด3 ยามจบเทศนาแล้วทรงประทานสาธุการท่านมาถวายบังคมแล้วทูลถามว่าพระองค์เสด็จมาตั้งแต่เมื่อไหร่พระเจ้าข้าตรัสตอบว่าตั้งแต่เธอเริ่มต้นแสดงก็กราบทูลว่าพระองค์ทรงทำกิจที่ทำได้ยากทั้งที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าทรงเป็นสุขุมมารชาติตรัสว่านันทกะถ้าเธอพึงอาจแสดงอยู่ได้นานถึงกับเราก็จะยืนฟังอยู่ตลอดกับ